สนับสนุนโดยธนาคาร HSBC ธนาคารระดับโลกที่เข้าใจคุณกิฟฟินี่ Leisurewear at its bestถึงแม้ว่ามหานครนิวยอร์กจะมีประชากรหนาแน่นมากที่สุดของสหรัฐแต่เมืองนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะเขาพยายามที่จะพัฒนาระบบต่างๆให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคนส่วนใหญ่ของเมืองนี้ไม่ใช้รถยนต์กันใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพราะว่าครอบคลุมมากกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สำคัญมองไปทางไหนของนิวยอร์กซิตี้จะเห็นแต่ต้นไม้เห็นแต่พื้นที่สีเขียวอย่างเช่นที่นี่เซ็นทรัลพาร์คนะคะทั้งหมดนี้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนิวยอร์กนี่เป็นเมืองที่โด่งดังที่สุดเมืองหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับคุณวินารัตน์ไปครั้งล่าสุดนี้ไปพูดถึงเรื่องของการสร้างนิวยอร์กให้สะอาดไม่มีมลพิษให้น่าอยู่ที่สุดอย่างไรนายกเทศมนตรีไมเคิลบลูมเบิร์กคนนี้นี่เป็นมหาเศรษฐีมาก่อนเป็นเจ้าของสำนักข่าวบลูมเบิร์กอันโด่งดังครับแต่ว่าตัดสินใจว่าจะต้องมาเล่นการเมืองในระดับนี้แหละเพราะว่าใครมาเป็นนายกเทศมนตรีนิวยอร์กนั้นจะเป็นนักการเมืองอันดับต้นๆทีเดียวครับอย่างเช่นอดีตนายกเทศมนตรีจูเลียนีตอนนี้ก็เตรียมจะสมัครประธานาธิบดีแล้วใช่ไหมครับจากนั้นบลูมเบิร์กก็คิดว่าถ้าฉันทำนิวยอร์กให้สะอาดได้ฉันจะมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปในระดับประเทศได้ฉะนั้นเขาก็เลยประกาศนโยบายมากมายหลายอย่างนิวยอร์กนี่มีประชากรหนาแน่นครับประมาณ8 ล้านคนทั้งที่วัดจำนวนตารางกิโลเมตรแล้วเนี่ยเกือบจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของกรุงเทพท่านเองใช่ไหมครับอีกประมาณสัก20 ปีข้างหน้านะคะยิ่งกว่านี้อีกค่ะคาดว่าประชากรของนิวยอร์กซิตี้นะคะจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ1 ล้านคนเป็น9 ล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นเขาคิดตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะว่าจะทำยังไงจะทำให้เมืองนี้เนี่ยรองรับประชากรหรือว่าคนที่จะเข้ามาอาศัยอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีการวางโครงการก่อสร้างตึกอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเพื่อมารองรับนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ไมเคิลบลูมเบิร์กนะคะบอกเลยว่าเป็นนโยบายชัดเจนเลยก็คือว่าต้องการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ 30% ค่ะภายในปีคศ 2030 นะคะหรือว่าอีก23 ปีข้างหน้าหลายมาตรการด้วยกันค่ะอย่างเช่นว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรแบบลอนดอนแบบสิงคโปร์นะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาตรงถนนเส้นนี้ของแมนฮัตตันเก็บเงินซะเลยแต่นโยบายอื่นๆที่เอาแน่เลยก็อย่างเช่นว่าเปลี่ยนแท็กซี่ของนิวยอร์กแท็กซี่เหลืองอันโด่งดังนะเป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กเนี่ยต่อไปให้ใช้เป็นรถไฮบริดให้หมดเลย Changing our taxis to hybrid power is the key to this regulatory effort. And as a result, by 2012, 5 years from now, New York City will, with a few exceptions for handicap-accessible vehicles, have a fully hybrid taxi fleet. It will be the largest, cleanest fleet of taxis anywhere on the planet. หรือว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพิ่มสวนหย่อมนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสวนเนี่ยเยอะนอกเหนือจากเซ็นทรัลพาร์คนะคะที่ใหญ่โตแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยตามที่ต่างๆก็จะเห็นได้ว่ามีสวนหย่อมให้มานั่งแต่ไม่พอค่ะ เพิ่มอีกพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เก่ารกร้างเส้นทางรถไฟเก่าไม่เดินเนี่ยจริงๆคนของเขาเองเนี่ยก็จะเรียกร้องนะคะว่าคิดทำอะไรทำสวนดีกว่าใช่คือคนเขาก็แนวคิดก็จะเป็นแบบนั้นด้วยว่ามีพื้นที่เนี่ยทำเป็นสวนเลยทุกคนจะได้มาใช้พื้นที่นี้ใช่ครับI think the issue of global warming is very urgent. There have been enough documentaries out by one by Al Gore that I saw that was quite alarming. I also saw an animal series called Planet Earth that shows what happens to the animals all over the world and what global warming is doing to the polar bear and all the animals, and it's very disheartening and it's very upsetting, and I think we have to take action now, our generation. We can't wait for our children to address the issue. What do you think New York City should do more on global warming? Well, I think the one thing New York City could do is there's a major issue with traffic and with the amount of fuel and gas that's emitted in the city. And I know the mayor wants to restrict a certain amount of traffic coming into New York City. He has a plan. I'm not quite sure what
he wants to do. I would have to, hear more about it. But I think it has to do with better public transportation, so maybe more people wouldn't want to take the cars into the city. I think it's an important issue. I personally think there are more pressing issues such as development, wars, things that are very pressing, but I think it should be something that's on the agenda and dealt with before it becomes a more urgent problem. Internationally, I think what's really important is making sure developing countries don't move into the same position as first world countries are in, producing the same amount of carbon emissions. So making sure that they develop through environmentally friendly procedures. I think that there's a lot of problems with the environment and that we don't pay attention to, that too tied into corporate concerns, and people need to start paying attention, which I think they are around the world, to being more green and being more solar and getting off of oil, utilizing other ways to have energy. คนนิวยอร์กนี่ครึ่งหนึ่งไม่มีรถนะครับน่าสนใจเพราะว่าทั่วประเทศเนี่ยสถิติของสหรัฐเนี่ย 8% ของประชากรไม่มีรถแต่ว่าที่นิวยอร์กนั้นส่วนใหญ่จะพยายามไม่มีรถครับเพราะว่าหาที่จอดก็ยากจราจรก็ติดขัดอย่างเช่นที่เกาะแมนฮัตตันที่เดียวเนี่ย 75% ครับไม่มีรถใช้รถเนี่ยไม่ค่อยเยอะถูกไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปใช้รถไฟใต้ดินหรือว่ารถเมล์ซึ่งของเขาเนี่ยมันครอบคลุมจริงๆนะคะหรือไม่ก็เดินก็ได้นะคะไม่กี่บล็อกอย่างนี้ก็เดินได้เพราะฉะนั้นตัวการหลักค่ะของนิวยอร์กนะคะก็คืออาคารค่ะปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึง70-80% ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นนิวยอร์กเองก็ร่วมกับมูลนิธิคลินตันฟาวเดชั่นเหมือนกันนะคะในการที่จะทำการปรับปรุงอาคารเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็จะเพิ่มกฎเกณฑ์ต่างๆสำหรับอาคารใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานอย่างประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะอาคารหนึ่งที่ตอนนี้แบบโด่งดังมากไปมาเปล่า Hearst Tower Hearst Tower ใช่เลยค่ะเพราะว่าเป็นอาคารที่เขาบอกว่านี่แหละเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดมากที่สุดแล้วในนิวยอร์กซิตี้ตึกใหม่มันเขียวจริงหรือเปล่าเขาเรียก Green Tower ด้วยนะครับเขาบอกว่าเขียวแน่นอนค่ะเพราะว่าตั้งแต่การออกแบบเลยออกแบบโดยNorman Foster นะคะนักออกแบบชื่อดังนะคะของอังกฤษนะคะคือเป็นการวางเฉพาะโครงภายนอกเนี่ยนะคะเหล็กคานเนี่ยจะเป็นแบบสามเหลี่ยมเขาบอกว่าเนี่ยแค่ดีไซน์นี่นะคะลดการใช้เหล็กไปได้ 20% ใช่แถมใช้เหล็กแบบเหล็กรีไซเคิลด้วยไปเอามาใช้ใหม่นะคะส่วนข้างในนี่วางระบบเซ็นเซอร์อะไรอย่างดีเลยค่ะสมมุติว่าแสงในห้องนี้แดดส่องเข้ามาระดับนี้เซ็นเซอร์เองเลยว่าไฟที่ต้องใช้เนี่ยระดับนี้ก็เพียงพอแล้วน้ำฝนตกเก็บเอาไว้ใช้ในระบบทำความเย็นของตึกเอามารดน้ำต้นไม้แล้วก็การออกแบบอีกนะคะภายในตึกเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นน้ำตกเขาเรียกว่าไอซ์ฟอลทำให้เกิดความเย็นไม่ต้องใช้แอร์ไม่ใช่น้ำที่เป็นน้ำแข็งเลยนะมันเย็นป่ะเย็นจริงๆค่ะเข้าไปยืนเนี่ยคือไอน้ำต่างๆนอกจากความสวยงามแล้วนะคะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ระบบต่างๆเนี่ยใช้พลังงานได้น้อยลงแต่ไมเคิลบลูมเบิร์กก็ประกาศเลยครับว่าจะไปหวังนะว่ารัฐบาลกลางเนี่ยจะมาให้งบประมาณเพื่อจะทำต้องทำเองในแต่ละเมืองใหญ่ๆในสหรัฐฉะนั้นก็มีการรวมตัวกันของ500นายกเทศมนตรีสหรัฐก็ได้ลงนามพร้อมกันในการทำตามพิธีสารเกียวโต The question is what message we would like this conference to send to federal governments around the world. I think the answer is that we're willing to stand up and that we care about this. We think it is one of the seminal issues of our time, and if they don't act, we will. And shame on them, but we cannot sit around and watch our environment deteriorate and put this world in jeopardy. The public wants action, and there will, if you have a void. นี่ก็เลยกลายเป็นการประกาศที่ค่อนข้างจะมีความหมายทางการเมืองพอสมควรนะครับก็จะเรียกว่าตบหน้ารัฐบาลกลางตบหน้าทำเนียบขาวเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับทางด้านของเมืองนี่เขาบอกมารอคุณบุชเนี่ยมันคงจะไม่ทันการซะแล้วนะคะแล้วก็คุณบุชก็คงจะมีปัญหาอื่นที่จะต้องคิดมากกว่าเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ต้องทำตอนนี้ค่ะครับกลับมาดูครับแล้วกทม.ของเราล่ะประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้มีในแง่มุมไหนบ้างแล้วจะแก้ไขให้มันดีกว่านี้ได้หรือไม่สักครู่ครับ